เริ่มได้ฮัลโหลเดี๋ยวก่อนมันติดพุ่มไม้แล้วฮะเราตัวดินเพื่ออยากกินน้ำแบบไหนเสือทรายเข้าตาพอรอหนูเกดทำอะไรถ่ายทางนี้มันไม่ค่อยย้อนแสงเมื่อกี้มันย้อนแสงแล้วมันเห็นไม่ชัดเลยไม่มีแล้วมันเย็นแล้วมันจะพระอาทิตย์มันจะตกแล้วไม่มันเป็นแดดอ่อนแล้วมันไม่แรงถ่ายวิดีโอถ่ายรูปแล้วมันมืดอ่ะมันย้อนแสงมืดตื่นเลยมองไม่เห็นอ้าวอ้วนแมวห่วงยางให้มาเล่นอ่ะเล่นห่วงยางเปล่าอยากเล่นห่วงยางแล้วอยากไปเล่นน้ำนะหนูไม่เล่นห่วงยางมันกันจมน้ำเดี๋ยวพ่อก็มาดูให้พ่อจับเก๋จะเอาด้วยอ้วนมาเฝ้าหน่อยดิเนี่ยร้อยอยู่แถวนี้พอเกมแล้วไม่เก็บเรือด้วยเนี่ยเกสสอดตัวเข้าไปดิแบบพี่เกมอ่ะเอาขาเข้าแล้วก็ดึงขึ้นมานั่นแหละเกมแต่น้ำกระเด็นเปียกแม่งนะไปไกลๆตรงนู้นนี่ให้มันเนี่ยตรงนี้พอแล้วมั้งได้ยัง เกมเดี๋ยวครับ
แล้วจะเอามาทำไมอ่ะแม่เก็บขึ้นไปแล้วเกมก็เอามาอีก แล้วเกมก็ไม่เอาเดี๋ยวมันจะลอยไปตรงนู้นแม่เก็บไม่ถึงตรงนั้นเป็นหินเต็มเลยตรงนี้ก็มีหินด้วยเกดเอามาล้างดิที่รักมานี่เดี๋ยวมันมาแล้วก็ค่อยเดินมาก็ได้กว่ามันจะตกลงดินก็แย่ตาดีแล้วนะ โอ้มันอยู่ใต้ต้นไม้นั่นมันจะแย่ตรงไหนเนี่ย มีหินไง